เครื่องบินอะไรอ่ะเปเปอร์เพนใช่เปล่าเปเปอร์เพนหรือเปล่าเครื่องบินกระดาษสีส้มสีเหลืองแบบนี้นะนี่มีหมวกนักบินแบบนี้ด้วยนะครับเอาเฮ้ยพี่นิ่มโอ้ไปแอบใส่หมวกเขาได้ไงอะฮะโอ้นี่ชุดนักบินการที่จะให้ผมแห้งอ่ะเวลาเขาเปิดเนี้ยมันยิงตรงนี้นะ ไม่ใช่โอ้ไม่ได้บอกถ้าหัวผมเปียกสระผมมาให้ไอเนี่ยใบพัดเป่าโอ้เป่าหัวหลุดเลยรู้เปล่าเนี่ยฮะโอ้ยนี่